จะทำนะครับชิโน่วันที่2 พฤษภาคม 54นะครับคนเสียงดังมากนะครับถึงแม้จะนอนตะแคงขณะที่ชิโก้เงียบเชียบเลยครับเราจะลองดูจมูกดูนะครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้ว